ดีจากกทมค่ะวันนี้มาแปลกเพราะว่านุ้ยจะมาอันบ็อกซิ่งน้ำหอมที่นุ้ยอยากลองมานานมากค่ะรอติดตามชมกันนะคะเต้นมาแล้วนั่นคือมาดามฟินเป็นหนึ่งในสิ่งที่นุ้ยอยากลองมานานค่ะแล้วก็นุ้ยมากรุงเทพเนี่ยอย่างหนึ่งที่นุ้ยคืออามัสเลยคือการมากินเย็นตาโฟและอย่างหนึ่งก็คือการลองน้ำหอมไทยเป็นหนึ่งในอย่างที่นุ้ยอยากลองและหนึ่งในแบรนด์ที่นุ้ยอยากลองมากๆนั่นก็คือมาดามฟินเพราะว่าเห็นโฆษณาจนเราอยากลองนะคะก็เลยมาอันบ็อกซิ่งพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยโอเคมาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะโอเคจะดึงเพียบค่ะเพื่อนๆก็ได้มาเยอะแยะเลยก็จะเป็นลายปกติของเขาเนอะ6 ขวดแล้วก็มีลาย V Signature เดี๋ยวนี้จะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากนะก็เป็นชื่อว่าอะไรอะฟินาเล่เป็นดอกไม้เยอะแยะเลยนะคะกล่องนี่น่าจะเป็นไซส์50 ml เดาเอานะคะขวดแรกฟินาเล่ดอกไม้สีสันเยอะแยะมากไม่เป็นการเสียเวลานะนี่ไปผลิตกระดาษเทสเตอร์ด้วยกระดาษ A4 มาก็เดี๋ยวนุ้ยจะอันบ็อกซ์ให้หมดเลยเนาะแล้วก็มาดมครั้งแรกกับเพื่อนๆพร้อมๆกันละกันขวดเขาเป็นทรงเรียกว่าอะไรสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้ฟินาเล่เนาะฝาพลาสติกแต่ว่าขวดเป็นแก้วอย่างหนึ่งที่นุ้ยชอบคือสเปรย์ดีนะก็ดูกระจายฟุ้งดีค่ะกลิ่นอันนี้นุ้ยสเปรย์2 สเปรย์ก็ค่อนข้างฟุ้งเลยแล้วก็กลิ่นฟรุตตี้ฟลอรัลค่อนข้างหวานอันนี้คือค่อนข้างหวานน่าจะเหมาะกับคนชอบหวานหน่อยหนึ่งนี่นะที่สองนะคะก็คือ Fin in Love ขวดสีแดงโอเคสีแดงนี่ก็ expect ว่าจะร้อนแรงหรือเปล่าจะเห็นว่าการกระจายตัวแรกนี่ก็ฟรุตตี้ฟลอรัลเหมือนกันแต่มีความรู้สึกว่าฟรุตตี้ของเขามันจะอ่อนโยนกว่าอันเนี้ยอันนี้มันจะเหมือนกับว่าวานิลาแรงนิดนึงแล้วก็แอบฉุนนิดนึงคืออาจจะต้องทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งกลิ่นที่3นะคะมอร์ฟินสีเขียวน่าจะสดชื่นหรือเปล่ามาดูกันโอเคนี้มันจะสดชื่นกว่าแล้วก็พาวเดอรี่กว่าค่ะมันก็ให้อารมณ์กับตามขวดเขาเลยอ่ะก็คือ fresh light กว่ามีความกรีนนิดก็สะอาดดีคือให้ความรู้สึกสะอาดตัวสีม่วงนะคะ Fin by Down สีม่วงเป็นไอริสหรือเปล่าไม่แน่ใจคนไหนเคยลองกลิ่นไหนบ้างเราชอบกลิ่นไหนบ้างลองคอมเมนต์กันมานะกลิ่นนี้ก็แป้งเหมือนกันแล้วก็แอบเฮฟวี่นิดนึงคือนึกไม่แน่ใจนะว่ามันเพราะว่ามันร้อนด้วยหรือเปล่าตอนนี้คือนี่ร้อนมากแต่ก็แอบเฮฟวี่นิดนึงน่าจะเหมาะกับห้องแอร์แบบพาวเดอรี่ฟลอรัลแต่ว่าเป็นน้ำเป็นดอกไม้แบบออกแนวดอกไม้สีม่วงไม่เชิงทีเดียวอ่ะคือมันไม่ใช่เป็นดอกไม้ที่สดใสเลยทีเดียวแล้วก็ค่อนข้างแป้งตัวรอสุดท้ายของลายนี้นะคะ finished สีฟ้าส่วนใหญ่เราจะนึกถึงความอะควาติกเนาะไม่รู้อันนี้อะควาติกหรือเปล่าแต่สังเกตกลิ่นที่แบบผ่านมาก็ค่อนข้างแบบออกแนวผู้หญิงนิดนึงแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้น้ำหอมร่วมกันได้นะจะออกแนวโทนฟลอรัลเป็นส่วนใหญ่บางอันที่จะมีความเป็นฟรุตตี้เท่านั้นเองอันนี้ก็คลีนดีนะนึกถึงท้องฟ้าจริงๆอ่ะคลีนมีฟรุตตี้หน่อยๆแล้วก็พาวเดอรี่นิดนี้มัสกี้สะอาดสุดท้ายรู้สึกว่าเป็นตัวที่ดังไม่รู้เห็นหลายคนชอบ Fin in Black นะคะดูแล้วแบบน่าจะมีความ mysterious ว่าสีดำ
ขอชมสเปรย์อีกหนึ่งผลว่าโหสเปรย์ดีแต่พวกนี้มันจะมีการ develop อ่ะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็น first impression นะว่ารู้สึกยังไงอันนี้จะมีความสไปซี่หน่อยๆคล้ายๆน้ำหอมผู้ชายในโทนที่เปิดออกมาค่ะแต่ว่าไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะก็มีความสไปซี่นิดๆออกแนวน้ำหอมผู้ชายที่มีเครื่องเทศนิดๆเนี่ย6 ตัวจริงก็จะบอกว่าเกิน expectation ของนุ้ยเลยเพราะว่าตอนแรกนุ้ยคิดว่ามันจะเคมีฮาร์ชกว่านี้อันนี้สเปรย์แล้วนุ้ยก็ไม่ได้ทิ้งเอาไว้นานนะประมาณ10 วินาทีคือถ้าจะให้ดีทิ้งเอาไว้สักแบบ30 เซคันด์หรือ1 นาทีอะไรเงี้ยแล้วค่อยดมจะดีกว่าบวกกับนุ้ยไม่รู้ว่าเวลา develop กับผิวนุ้ยแล้วจะเป็นยังไงแต่ว่า first impression รู้สึกว่าก็ใช้ได้นะตัวที่นุ้ยรู้สึกว่าชอบที่สุดจะเป็นสีแดงค่ะออกแนว fruity floral fruity นำนิดนึงใสๆสะอาดแล้วก็มีความแบบโซปี้นิดๆให้ความรู้สึกแบบเหมือนฟรุตตี้นำนุ้ยคิดว่ากลิ่นนี้น่าจะเป็นกลิ่นที่น้องๆผู้หญิงน่าจะชอบยังไม่แน่ใจว่า performance เขาเป็นยังไงนะแต่ว่าอันนี้น่าจะไปใช้เป็น office scent ได้จริงๆถ้าทุกตัวเลยนึกว่าเอาไปใช้เป็น office scent ได้แต่อันนี้คือเอาไปเที่ยวเล่นเดทอะไรก็ได้เลยค่ะแล้วตัวที่นุ้ยชอบลองลงมาน่าจะเป็นสีเขียวมอร์ฟินอันนี้ก็จะออกแนว fresh เหมือนกันเดี๋ยวขอดมอีกทีเพราะว่าจำไม่ได้คลีนมากแล้วมีหินของความเขียววูดดี้หน่อยๆนะตอนนี้นะคะก็เป็นแนวที่นุ้ยชอบพอดีเพราะนุ้ยชอบแนวเขียวคลีนแล้วก็ไม้ลองลงมาอันที่3ที่นุ้ยชอบน่าจะเป็นสีฟ้าค่ะ finished ออกแนวอควาติกคลีนพาวเดอร์นิดอะไรเงี้ยก็สะอาดดีค่ะอันนี้อาจน่าจะเฮฟวี่สุดแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่าเขามีความเป็นสไปซี่นิดตอนนี้ก็ยังรู้สึกสไปซี่นิดตัวที่นุ้ยชอบน้อยที่สุดนะน่าจะเป็นสีดำกับอันนี้ณตอนนี้นะเพราะว่านี้ตอนนี้เริ่มเหมือนกลิ่นทูบหน่อยๆฮะหวานเฮฟวี่นิดนึงนึกว่า2ตัวนี้ค่อนข้างเฮฟวี่หน่อยนึงค่ะก็แล้วแต่คุณชอบแต่ที่นุ้ยนำอีกนะก็คือสีแดงสีเขียวแล้วก็สีฟ้าที่น่าลองแล้วก็ใช้ได้ทุกรุ่นทุกวัยเลย3 ตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาลายต่อไปเดี๋ยวจะเอานี้ลงละมาถึงลาย V Signature นะคะที่นุ้ยได้มาขวดเขาจะเป็นขวดลูกเต๋าค่ะเหมือนเดิมเลยฝาเป็นพลาสติกแต่ตรงขวดนี้ก็จะเป็นแก้วนะคะอันนี้ก็จะวิบวับคือ compare กับลายนี้คืออันนี้ให้ความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่หรือหรูหรามากกว่าเพราะว่ากล่องมันวิบวับแต่อันนี้ก็จะแบบดูเหมือนแบบเบสิกใช้ได้ everyday ประมาณนั้นแต่เดี๋ยวมาลองดมกลิ่นกันว่ามันเป็นยังไงนะโอเค V Signature คือพอเห็นสีม่วงทีไรแล้วนี่จะนึกถึงแบบประมาณไอริสอะไรเงี้ยแต่ว่าสีม่วงมันจะให้ความรู้สึกหรูหราตามที่รู้สึกนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นยังไงมาดมคือนึกรู้สึกว่ากลิ่นมันค่อนข้างเบลนน่ะมันไม่ได้มีอะไรโดดเด่นออกมาแต่อันนี้สิ่งที่นุ้ยรู้สึกเด่นออกมาเลยคือวานิลาพาวเดอรี่คิดว่ากลิ่นนี้มันน่าจะ develop มากกว่านี้นะคือมีความเป็น floral หน่อยๆอะค่ะแต่ว่าวานิลาค่อนข้างเด่นออกมาเลยเดี๋ยวเรามาลองตัวต่อไป2นะคะฟินนารีกล่องสีแบบแดงวับมาใครเคยลองใช้ลายนี้บ้างเนี่ยคือนึกปกติดูทีวีนี่จะเห็นแต่ลายปกติของเขาอะนะแต่ว่าอันนี้ก็น่าลองนี่ก็คืออยากลองอันนี้ดีนะอันนี้ก็ทำนองฟรุตตี้ฟลอรัลเหมือนกันค่ะคล้ายๆกับอีตัวสีแดงเลยแต่คือมันไม่ได้เหมือนกันนะคะแต่ให้อารมณ์เดียวกันแต่นี้เหมือนกับว่าเขาโซฟิสติเคทมากกว่ามีความอมเปรี้ยวมากกว่าเดี๋ยวนุ้ยจะบอกนะว่านุ้ยดมกลิ่นนี้นุ้ยนึกถึงอะไรต่อมา V Silver เขามีสีทองกับสีเงินนี่เราสีเงินก่อนละกันนะคือเวลา Silver จะนึกถึงไม่รู้ทำไม Silver Mountain Water เสียงนุ้ยอาจจะไม่เพอร์เฟกต์นะนี่นุ้ยที่เมืองไทยมันก็แบบนะเอาเท่าที่ได้ละกันนะคะแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆทราบความรู้สึกบวกกับมีหลายๆคนอยากให้นุ้ยรีวิวด้วยว่านุ้ยรู้สึกไงแล้วก็นุ้ยค่อนข้างตื่นเต้นเลยที่จะลองเย็นๆเหมือนมีการบูแล้วก็ทิ้งไว้สัก1 นาที
รู้สึกมีความวูดดี้เพิ่มขึ้นคือนุ้ยจะนึกถึงน้ำหอมผู้ชายเลยอ่ะออกแนวน้ำหอมผู้ชายที่มีการบูนเย็นๆแบบแนวแบบอะไรอะแนวการบูนอะความรู้สึกมันน่าจะไปเลเยอร์กับอะไรได้นะเพราะมันให้ความรู้สึกแบบเย็นโดดขึ้นมาคือในลายที่ลองมามันจะไม่ให้อารมณ์เย็นแบบอันนี้ก็เย็นเฟรชเหมือนแป้งชาวเวอร์วีโกตัวสุดท้ายแล้วค่ะในลายนี้นะโอเคนุ้ยก็มีเนี่ยทั้งหมด10 อันนะที่นุ้ยมีโอเคโอ้ยโอเคหัวสเปรย์ดีอีกแล้วคือหัวไม่ได้ให้ดูแพคเกจจิ้งตรงนี้เขาเขียนว่าฟินด้วยก็ดีนะนึกว่าการสแตมป์แบบนี้มันทำให้ดูเก๋ดีอะค่ะแล้วอย่างนึงอันนี้ก็เย็นอยู่แล้วแต่ไม่เย็นเท่าสีเงินความสีเงินเนี่ยมันจะเย็นการบูนมากกว่าอันนี้มันจะมีความเย็นแต่ว่าไม่เยอะเท่าอันเนี้ยค่ะแล้วก็วูดดี้เหมือนกันรู้สึกว่ามันมีบางอย่างในกลิ่น2 อันเนี้ยที่อินคอมมอนคล้ายๆกันนะคะแต่ว่านี้จะมีความเย็นเฟรชกว่าแต่สีทองก็ให้ความรู้สึกเฟรชเหมือนกันเกตอย่างหนึ่งของมาดามฟินเนี่ยถ้าทุกตัวจะมี DNA ของเขาอะรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นวานิลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันทีนี้เรื่องการ develop ย้ำเหมือนเดิมไม่รู้อย่างนึงนะคะที่เพื่อนๆต้องระวังคือนุ้ยทราบมาว่ามาดามฟินเนี่ยโอเคดังมากที่ประเทศไทยแต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีบางเว็บไซต์หรือบางไลน์เนี่ยขายของปลอมด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องเราระวังนิดนึงในความรู้สึกนุ้ยเป็นน้ำหอมในราคาที่เราเอื้อมถึงแต่เราก็ยังอยากได้ของแท้เนอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนุ้ยจะแปะไลน์ ID ไว้นะว่าไลน์ ID อันเนี้ยที่นุ้ยได้มาเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนถ้าเกิดใครสนใจอยากลองก็ไปลองได้นุ้ยสังเกตว่าเขาชอบมีโปรโมชั่นแรงๆนะคะเพื่อนๆก็สามารถไปลองได้นุ้ยคิดว่าก็เป็นน้ำหอมแบรนด์หนึ่งที่ลองได้แล้วก็ดีเกินที่นุ้ย expect เอาไว้นะคะใช่เดี๋ยวนุ้ยบอกว่าเดี๋ยวนุ้ยจะมาเฉลยใช่ไหมว่ากลิ่นเนี้ยทำให้นุ้ยนึกถึงอะไรซึ่งใน 5 อันนี้ไม่ใช่ใน4 อันนี้กลิ่นที่นุ้ยชอบมากที่สุดคืออันนี้ค่ะสีแดงเพราะว่ามันน่ารักดีคือดมง่ายมีความฟรุตตี้หวานอมเปรี้ยวนำนิดนึงนะคะทำให้นุ้ยนึกถึง Bright Crystal ของ Versace กับ Chanel Chance or Tender นะคะที่นุ้ยชอบมากๆอันนี้น่ารักมากๆสีอันนี้อันที่นุ้ยชอบที่สุดคือไอ้เจ้าแม่คืออันนี้นะสีแดงแล้วก็ลองลงมาน่าจะเป็นสีนี้ป่ะลองมาก็นี้นะอันนี้ develop ได้ดีนะเป็นแป้งแต่ว่ามันมีหินไม้เนี่ยหน่อยเนี้ยแล้วก็ทำให้นึกถึงไอริสนิดๆนะคะคือเวลาอะไรที่แป้งแล้วทำให้นึกถึงไอริสนี่จะรู้สึกถึงความหรูหราด้วยนะคะ2 อันนี้ก็โอเคนะมันให้ความรู้สึกคลีนดีค่ะถ้าใครชอบแนวการบูนก็น่าจะชอบแต่ว่าอันนี้สีแดงแนะนำเลยเชื่อว่าน้องๆต้องชอบกันแน่ๆนะใครเคยลองตัวไหนของมาดามฟินแล้วรู้สึกว่าหอมหรือว่าอยากให้นุ้ยรีวิวอันไหนที่แบบเป็นพิเศษก็บอกมาได้นะคะมีน้องๆบอกว่าอยากให้นุ้ยรีวิวลายของผู้ชายด้วยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนุ้ยก็จะรีวิวนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย